บทที่ 5 นายธนาคารอาชญากรระดับโลกทางพุทธศาสนาเมื่อพูดถึงอริยสัจเรื่องทุกข์และสาเหตุแห่งทุกข์นั้นเรามักวิเคราะห์ตรงไปที่เรื่องกิเลสตัณหาอุปาทานเรื่องการยึดมั่นถือมั่นไม่ยอมปล่อยวางเรื่องการไม่เท่าทันมายาของสรรพสิ่งตลอดจนเรื่องการไม่ได้ทำสมาธิไม่ได้ฝึกฝนเรื่องการเอาสติมาปักที่ฐานซึ่งจะพูดอย่างไรก็ถูกต้องหมดแต่จริงหรือไม่ว่าในหมู่คน 99% ของโลกที่อยู่บนส่วนฐานของพีระมิดนั้นสาเหตุของความทุกข์ของพวกเราในยุคนี้ราว 98.5% มีต้นเหตุมาจากความยากจนไม่มีเงินนำมาแลกปัจจัย4เพื่อการอยู่รอดของชีวิตเกิดจากสงครามที่ไม่จำเป็นที่ทำลายวิถีชีวิตอันสงบสุขต้องหอบลูกพาครอบครัวหนีภัยอันตรายของสงครามจนเกิดปรากฏการณ์ของผู้ลี้ภัยในตะวันออกกลางที่ทะลักเข้าไปในยุโรปตะวันตกขณะนี้วงเล็บตุลาคม 2558 เรื่องความยากจนกับสงครามทุกหย่อมย่าก็เพียงพอที่จะสร้างความทุกข์อย่างมหันต์แล้วยังไม่ต้องพูดถึงสาเหตุอื่นเช่นโรคภัยไข้เจ็บปัญหาสังคมอื่นๆซึ่งทุกเรื่องย่อมหนีไม่พ้นที่จะเกี่ยวพันกับเรื่องเงินไม่โดยตรงก็โดยอ้อมทั้งสิ้นหากเอาความทุกข์ของมนุษย์ในยุคนี้มาวางบนไม้บรรทัดที่มีความยาว10 นิ้วได้แล้วก็ความทุกข์ของมนุษย์ที่เกิดจากความยากจนและสงครามจะมีความยาวถึง9 นิ้วซึ่งเป็นความทุกข์ที่เกิดเพราะมีกะละมังลูกเล็กครอบพวกเขาอยู่เหลือความทุกข์อีก1 นิ้วนั่นคือความทุกข์ที่เกิดจากการเกิดแก่เจ็บตายจากกิเลสตัณหาอุปาทานการยึดมั่นถือมั่นหลงกลมายาซึ่งหากเอากระมังลูกเล็กที่ครอบคนอยู่ข้างในออกได้แล้วการเอาชนะความทุกข์เพราะอวิชชากิเลสตัณหาจะเป็นเรื่องง่ายขึ้นมากฉะนั้นดิฉันจึงต้องเชื่อมให้คุณเข้าใจว่าสาเหตุของอริยสัจในเรื่องความทุกข์ของมนุษย์ในยุคนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดตั้งระบบธนาคารกลางของกลุ่มคนสามัญอย่างแนบแน่นอย่างไรเราไม่สามารถเข้าไปแก้กรรมเก่าที่อาจจะเป็นสาเหตุให้คนจนในชาตินี้แต่สิ่งที่แน่นอนคือเราสามารถเข้าไปแก้ไขสาเหตุของความยากจนของยุคนี้ซึ่งเป็นผลของการหลอกลวงของกลุ่มคนสามัญที่ปิดบังความลับในเรื่องการสร้างเงินจากลมซึ่งส่วนนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยการตื่นจากการหลับไหลของการถูกคนกลุ่ม 1% หลอกเอาเพียงให้ความรู้ผ่านหูผ่านตาไว้ก็ยังดีอย่าให้พวกเขาจูงจมูกอย่างเดียวผู้นำที่ต่อสู้เพื่อกอบกู้อิสรภาพของกลุ่มคน 99% จากเงื้อมือของคนกลุ่ม 1% นั้นมีมาโดยตลอดบทนี้จะอธิบายให้เข้าใจถึงความเลวร้ายของระบบธนาคารกลางที่ตระกูลรอสชัยด์และญาติของเขาได้ทำกับมนุษย์บนโลกนี้ดูว่าพวกเขาสามารถหลอกลวงมนุษย์ทั้งโลกได้อย่างถูกกฎหมายอย่างไรใครเปิดไฟเขียวให้หลายท่านคงสงสัยว่าทำไมธนาคารกลางจึงมีสิทธิ์พิมพ์เงินจากลมได้เช่นนั้นผู้ที่รับผิดชอบต่อการกำเนิดของระบบธนาคารกลางที่สร้างความหายนะอันใหญ่หลวงให้มนุษยชาติคือประธานาธิบดีวูดโรว์วินสันหลังจากที่รับเงินจากตระกูลรอสชัยด์ในการหาเสียงจนได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีในเดือนเมษายนปี 1913 แล้ววันที่ 23 ธันวาคม 1913 กฎหมายที่เปิดไฟเขียวให้จัดตั้งองค์กรการผลิตเงินของธนาคารกลางที่เรียก The Federal Reserve Act ก็ได้ผ่านสภาคองเกรสของอเมริกาอย่างรวดเร็วโดยแทบไม่มีการอภิปรายเลยเพราะสมาชิกสภาส่วนมากหยุดพักผ่อนช่วงคริสต์มาส
และสมาชิกส่วนมากไม่มีโอกาสได้อ่านพระราชบัญญัติฉบับนี้ซึ่งมีความหนาหลายร้อยหน้าก่อนที่จะเข้าสู่สภาเพื่อผ่านออกมาเป็นกฎหมายหลังจากที่กฎหมายฉบับนี้ผ่านสภาคองเกรสอย่างรวดเร็วแล้วประธานาธิบดีวูดโรว์วินสันถึงได้ตระหนักถึงความผิดพลาดอย่างมหันต์ที่ตนเองได้ทำลงไปท่านได้เปิดเผยความในใจว่าข้าพเจ้าได้กลายเป็นคนที่มีความทุกข์มากที่สุดเพราะได้ทำลายประเทศของข้าพเจ้าโดยไม่รู้ตัวประเทศอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่มาบัดนี้ถูกควบคุมโดยระบบการเงินเราไม่ได้เป็นรัฐบาลที่มีความคิดอย่างเสรีเสียแล้วไม่ได้เป็นรัฐบาลที่จะทำงานอย่างเสียสละจากเสียงข้างมากของประชาชนอีกแล้วแต่เป็นรัฐบาลที่ต้องฟังเสียงและทนการบังคับข่มขู่ของคนกลุ่มน้อยที่มีหมัดเหล็กในช่วงเวลาเดียวกันสมาชิกสภาชื่อชาร์ลส์ลินส์เบิร์กได้พูดว่ากฎหมายฉบับนี้จะสร้างความน่าเชื่อถือที่ใหญ่หลวงที่สุดบนโลกนี้เมื่อประธานาธิบดีได้เซ็นพระราชบัญญัติฉบับนี้แล้วรัฐบาลที่มองไม่เห็นที่มีอำนาจทางการเงินอย่างมากมายจะปกครองประเทศอย่างถูกกฎหมายแทนอาชญากรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุคนี้ได้เกิดขึ้นแล้วโดยกฎหมายฉบับนี้ที่อนุญาตให้คนกลุ่มหนึ่งผลิตเงินของชาติต่อจากนี้ไปสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำจะเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบคำว่ารัฐบาลที่มองไม่เห็นเขาหมายถึงกลุ่มคนสามัญหมายเหตุ Codes on Banking and the Federal Reserve System www.barefootsworld.net/banking-fed-codes.html ประธานาธิบดีวูดโรว์วินสันไม่ใช่เป็นคนแรกที่ถูกตระกูลรอสชัยด์บิดแค้นบังคับให้ออกกฎหมายเปิดไฟเขียวเรื่องการผลิตเงินของชาติประวัติศาสตร์ของอเมริกาได้ต่อสู้กับตระกูลรอสชัยด์มาโดยตลอดตั้งแต่ต้นเมเยอร์เอ็มเชลรอสชัยด์ชาวเยอรมันที่บอกว่าไม่สนใจว่าใครจะออกกฎหมายหรือครองบัลลังก์ขอให้เขามีสิทธิ์ในการผลิตเงินให้ชาติเท่านั้นเขาได้ส่งลูกชาย5 คนไปปักหลักระบบธนาคารกลางในยุโรปคือแฟรงก์เฟิร์ตปารีสลอนดอนเวียนนามิลานและในที่สุดก็มาถึงอาณานิคมใหม่ที่ชาวยุโรปไปบุกเบิกนั่นคืออเมริการะบบธนาคารกลางได้เกิดขึ้นถึง2 ครั้ง The First Bank of the United States จัดตั้งขึ้นระหว่างปี 1791 ถึง 1811 ก่อนหน้าที่จะหมดสัญญา 20 ปีได้มีการอภิปรายในสภาคองเกรสว่าควรต่อสัญญาให้ธนาคารกลางนี้หรือไม่ ปี 1809 ประธานาธิบดีโทมัส เจฟเฟอร์สันได้อภิปรายในสภาคองเกรสคัดค้านการต่อสัญญาให้กับธนาคารกลางของรอสชัยด์ที่ปกครองพวกเขาจากอังกฤษท่านพูดว่าข้าพเจ้าเชื่อว่าสถาบันธนาคารเป็นอันตรายต่อเสรีภาพของประชาชนมากกว่ากองทัพทหารเสียอีกหากคนอเมริกันยอมให้ธนาคารเอกชนมาควบคุมการออกเงินตราของประเทศเราแล้วพวกเขาก็จะควบคุมประเทศเราในรูปของเงินเฟ้อและเงินฝืดนายธนาคารพวกนี้จะขัดขวางกีดกันประชาชนของเราไม่ให้มีทรัพย์สมบัติของเราเองจนกระทั่งลูกหลานของเราไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีแผ่นดินที่บรรพบุรุษของเขาได้สร้างขึ้นมาอำนาจในการออกธนบัตรของประเทศนั้นควรเอาออกมาจากพวกธนาคารเอกชนและให้ตกอยู่ในมือของประชาชนซึ่งควรเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมการคัดค้านของโทมัส เจฟเฟอร์สันได้ผลไม่มีการต่อสัญญาให้ธนาคารกลางแต่ในปี 1816 ถึง 1836 รอสชัยด์ก็บิดแค้นรัฐบาลอเมริกันให้ยอมรับระบบธนาคารกลางอีกซึ่งมีผลใช้ต่ออีก 20 ปีคราวนี้ประธานาธิบดีแอนดรูว์ แจ็กสันขับไล่พวกนายธนาคารเหล่านี้ออกจากบ้านเมืองเขาเหมือนไล่หมูไล่หมาเป็นประธานาธิบดีที่ทำสงครามโดยตรงกับธนาคารกลางของรอสชัยด์
นี่คือคำพูดของแอนดริว แจ็กสันที่ประจันหน้ากับพ่อค้าขายเงินรอสชัยด์พวกเจ้าวงเล็บนายธนาคารเป็นงูพิษเป็นหัวขโมยข้าพเจ้าจะทำให้พวกเจ้าพ่ายแพ้ขอพระเจ้าจงเป็นพยานข้าจะทำให้พวกเจ้าพ่ายแพ้ให้ได้หากประชาชนเข้าใจความชั่วช้าและความอายุติธรรมในการผลิตเงินของพวกเจ้าโดยผ่านระบบธนาคารกลางแล้วก็จะต้องเกิดการปฏิวัติของมวลชนก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแน่นอนเป็นที่น่าเสียใจว่าพวกคนรวยและคนมีอำนาจมักจะบิดแขนของรัฐบาลเพื่อสนองตอบเป้าหมายที่เห็นแก่ตัวของพวกเขาพวกนายธนาคารกำลังจะฆ่าฉันแต่ฉันจะฆ่าพวกเจ้าก่อนประธานาธิบดีแอนดริว แจ็กสันเป็นประธานาธิบดีคนเดียวที่สามารถจ่ายหนี้ธนาคารกลางได้หมดและไม่ยอมให้งูพิษเหล่านี้หลอกคนต่อไปสภาคองเกรสไม่ต่อสัญญาให้กับธนาคารกลางแห่งที่2ของอเมริกาแต่ตระกูลรอสชัยด์ก็ไม่ได้ยอมแพ้พยายามบิดแขนให้ประธานาธิบดีลินคอล์นจัดตั้งธนาคารกลางอีกโดยยุยงให้เกิดสงครามกลางเมืองในอเมริกาเมื่อมีสงครามก็ต้องใช้เงินมากแต่ลินคอล์นก็ไม่ยอมยืมเงินจากธนาคารในยุโรปที่ต้องการคิดดอกเบี้ยสูงถึง 24-36% ในปี 1861 ลินคอล์นจึงตัดสินใจออกกฎหมายพิมพ์ใบธนบัตรรัฐบาลออกมาใช้เองเรียกว่า The Greenback มูลค่า50 ล้านเหรียญที่สามารถนำมาจ่ายเป็นเงินเดือนให้ทหารนำไปใช้จ่ายซื้อของและเสียภาษีได้ตามกฎหมายโดยที่รัฐบาลไม่ต้องเสียดอกเบี้ยให้กับธนาคารกลางแม้แต่เซนเดียวซึ่งทำให้พวกคนสามัญโกรธมากเรื่องรัฐบาลพิมพ์เงินออกมาใช้เองโดยไม่ต้องกู้จากธนาคารและเสียดอกเบี้ยนั้นเป็นจุดที่คุณบิล สตีลพยายามจะทำให้คนเข้าใจว่ารัฐบาลไม่จำเป็นต้องขอยืมเงินจากใครแบบเสียดอกเบี้ยเพราะว่าประชาชนเป็นเจ้าของประเทศและเป็นเจ้าของทรัพยากรธรรมชาติในประเทศทั้งหมดรวมทั้งทรัพยากรสมองและแรงงานก็มีอยู่แล้วไม่มีความจำเป็นต้องยืมเงินเสียดอกเบี้ยเพื่อมาซื้อทรัพยากรที่เป็นของคนในชาตินี่เป็นเรื่องที่จะช่วยให้คุณภาพของชีวิตมนุษย์ดีขึ้นได้อย่างง่ายๆโดยไม่ต้องมีคนจนอีกเหมือนไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินใครเพียงเพื่อต้องการอยู่บนโลกใบนี้เพราะโลกนี้ตลอดจนทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมดเป็นของมนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกันหมดแต่กลุ่มคนสามัญก็มาปล้นทรัพยากรเหล่านี้จากคนทั้งโลกแถมยังมีการคิดเงินคนที่ใช้ทรัพยากรเหล่านั้นจึงมักมีผู้นำที่ต้องการโค่นล้มระบบธนาคารกลางที่โหดเหี้ยมนี้เสมอซึ่งเป็นเรื่องที่กลุ่มคนสามัญยอมรับไม่ได้ในที่สุดประธานาธิบดีลินคอล์นก็ถูกลอบสังหารประธานาธิบดีเคนเนดีก็เป็นอีกคนหนึ่งที่พยายามจะเอาระบบธนาคารกลางออกไปท่านพูดว่าในประเทศนี้มีแผนการของคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องการทำให้ชายหญิงและเด็กทุกคนเป็นทาสของเขาฉะนั้นก่อนที่ข้าพเจ้าจะออกจากทำเนียบขาวนี้ข้าพเจ้าตั้งใจจะเปิดโปงคนกลุ่มนี้ให้ได้เพียง7 วันหลังจากสุนทรพจน์ที่โด่งดังนี้เคนเนดีก็ถูกลอบสังหารเหมือนลินคอล์นภาพนี้เขียนว่ามีประธานาธิบดี2 ท่านที่พยายามโค่นล้มระบบธนาคารกลางข้อความข้างล่างเขียนว่าแล้วมีอะไรอีกที่ประธานาธิบดี2 ท่านนี้มีเหมือนกันเงินเฟ้อเงินฝืด inflation depressionเมื่อธนาคารกลางมีอำนาจควบคุมการผลิตเงินแล้วเขาสามารถควบคุมจำนวนเงินวงเล็บ money supply โดยการกำหนดอัตราดอกเบี้ยให้สูงหรือต่ำได้เมื่อดอกเบี้ยต่ำคนกู้เงินมากนำไปใช้จ่ายได้มากขึ้นเศรษฐกิจก็กระเตื้องคนก็อยู่ดีกินดีมากขึ้นแต่ปัญหาคือจะเกิดสภาวะเงินเฟ้อเมื่อมีปริมาณเงินมากเกินไปในตลาดการเงินจะทำให้ค่าของเงินน้อยลงอำนาจการซื้อของน้อยลงราคาสินค้าสูงขึ้นเช่น
เมื่อ 20 ปีก่อนเงิน 10 บาทเคยมีค่าพอที่จะซื้อก๋วยเตี๋ยวกินอิ่มท้องได้1 ชามแต่เดี๋ยวนี้ต้องใช้เงินถึง30 บาทจึงจะกินอิ่มท้องได้อาการเช่นนี้เรียกเงินเฟ้อเป็นภาษีสังคมที่กลุ่มคนสามัญเก็บจากมนุษย์ทุกคนที่ต้องใช้เงินที่เขาพิมพ์ออกมาปัญหาเงินเฟ้อกระทบคนทุกคนในขณะที่ราคาสินค้าสูงขึ้น 100% ในช่วง 10 ปีเงินเดือนคนขึ้นเพียง 3% แม้คนทำความสะอาดที่รับเงินเดือน 10,000 บาทต่อเดือนก็ยังไม่พอใช้อยู่นั่นเองเพราะทุกอย่างขึ้นราคาตั้งแต่ค่าบ้านค่าน้ำไฟแก๊สของกินสินค้าทุกอย่างขึ้นราคาหมดคนจนจึงยังตกอยู่ในสถานะเดิมคือหาเงินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอหมายเหตุนี่เป็นเพียงตัวเลขสมมุติที่ต้องการให้เห็นความแตกต่างเท่านั้นเพื่อให้เข้าใจเรื่องเงินเฟ้อไม่ใช่ตัวเลขที่เป็นสถิติที่แท้จริงเมื่ออัตราดอกเบี้ยสูงคนกู้เงินน้อยลงและถ้าธนาคารมีข้อจำกัดที่ไม่ปล่อยกู้ง่ายๆแล้วจำนวนเงินวงเล็บ money supply ที่หมุนเวียนอยู่ในตลาดการเงินย่อมน้อยลงผลเสียที่เกิดขึ้นคือธุรกิจต่างๆไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้เพราะไม่มีเงินที่เปรียบเสมือนน้ำมันหล่อลื่นให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการธุรกิจต่างๆจึงต้องล้มละลายคนตกงานเมื่อหัวหน้าครอบครัวไม่มีงานทำก็ไม่มีเงินนำมาซื้ออาหารคนก็อยู่กันอย่างอดๆอยากๆชีวิตลำบากส่วนคนที่ทำธุรกิจทั้งหลายโดยเฉพาะธุรกิจเล็กๆเช่นเคยมีร้านขายเสื้อผ้าอู่ซ่อมรถเมื่อคนไม่มีเงินก็ไม่ซื้อเสื้อผ้าไม่ซื้อรถการซ่อมรถน้อยลงรายได้จึงตกไม่มีเงินจ่ายดอกเบี้ยธนาคารดอกเบี้ยเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆเป็นดินพอกหางหมูหมดทางทำมาหากินนี่คือสภาวะเงินฝืดเมื่อเป็นเช่นนี้นายธนาคารก็จะมายึดเอาทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถร้านขายเสื้อผ้ารวมทั้งสต็อกทั้งหมดจากที่เคยมีเงินอยู่อย่างสบายก็ต้องหมดเนื้อหมดตัวคนตกงานมากมายสร้างความทุกข์ให้คนอย่างมหันต์บางคนถึงขนาดฆ่าตัวตายเป็นต้นคุณอาจจะไม่เข้าใจเรื่องสภาวะเงินเฟ้อกับเงินฝืดที่อธิบายคร่าวๆซึ่งไม่เป็นไรสิ่งที่อยากให้เข้าใจคือให้เพียงรู้ว่าสภาวะเงินเฟ้อเงินฝืดไม่ใช่เป็นกลไกธรรมชาติทางเศรษฐศาสตร์ไม่ใช่เป็นวิทยาศาสตร์ของสังคมแต่เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาวงเล็บ contrive อย่างจงใจพวก 1% ตั้งใจทำให้วงจรเหล่านี้เกิดขึ้นโดยผ่านระบบธนาคารกลางทำให้กลุ่มคนสามารถควบคุมได้ว่าต้องการให้สังคมมีปริมาณเงินมากวงเล็บเงินเฟ้อหรือปริมาณเงินน้อยวงเล็บเงินฝืดในโลกนี้นึกภาพง่ายๆเหมือนพวกเขากำลังถือเชือกใหญ่เส้นหนึ่งทำเป็นห่วงและรูดได้ว่าจะใช้ห่วงนี้หลวมหรือแน่นโดยมีคนอีก 99% ของโลกอยู่ในห่วงนั้นและพวก 1% ถือปลายเชือกรูดเข้าออกได้อยากทำเชือกให้หลวมก็โดยการตั้งดอกเบี้ยให้ต่ำปล่อยเงินกู้เยอะๆให้คนเป็นหนี้สินมากๆเพื่อเอาไปขยายธุรกิจคนก็อยู่อย่างหลวมๆได้สบายหน่อยอยู่ช่วงหนึ่งมีเงินใช้คล่องตัวแค่ช่วงเวลาหนึ่งเพราะเดี๋ยวเงินก็เฟ้อค่าครองชีพก็สูงอีกแต่เมื่อดึงเชือกให้แน่นห่วงก็รัดก็โดยการตั้งอัตราดอกเบี้ยให้สูงปล่อยเงินกู้ยากเรียกคืนเงินที่คนยืมไปกลับมาพอดึงเชือกเงินให้รัดตัวเช่นนี้ธุรกิจก็ล้มละลายคนก็ตกงานคนหมู่มากนับล้านๆก็อยู่ลำบากคนจนก็จะล้มตายกันระนาวถ้าเข้าใจแล้วก็จะเข้าใจถึงคำพูดของนักการเมืองเหล่านี้เศรษฐกิจล้มละลายครั้งใหญ่ที่เรียก The Great Depression ระหว่างปี 1929 ถึง 1933 ที่อเมริกานั้น
เป็นฝีมือโดยตรงของกลุ่มคนสามานที่ดึงเชือกเงินเส้นนี้ให้รัดแน่นจนคนอเมริกันตกงานกันมากมายนักการเมืองที่ชื่อลุยส์แมคแฟตเทนพูดว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นอย่างระมัดระวังพวกนายธนาคารข้ามชาติเหล่านี้วงเล็บหมายถึงตระกูลรอสชัยต้องการทำให้เกิดสภาวะสิ้นหวังเพื่อพวกเขาจะได้โผล่ออกมาเป็นผู้นำพวกเราคุณลุยส์พูดในปี 1929 เมื่อตลาดหลักทรัพย์ล่มหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ถูกวางยาพิษตายคุณมิลตัน ฟรายแมนพูดเช่นกันว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าธนาคารกลางได้สร้างสภาวะเงินฝืดที่ใหญ่หลวงครั้งนี้โดยการลดจำนวนเงินที่หมุนเวียนไปถึง1 ใน 3จากปี 1929 ถึง 1933 นักการเมืองที่ดีมีจิตสำนึกทางศีลธรรมของยุคนี้ที่ได้ต่อสู้เพื่อการโค่นล้มระบบธนาคารกลางคือวุฒิสมาชิกรอนพอลเขาพูดว่าในขณะที่ธนาคารกลางวงเล็บ The Fed ไม่มีความโปร่งใสแต่สิ่งที่โปร่งใสคือผลกระทบจากนโยบายของธนาคารกลางที่มีต่อประชาชนทุกคนหนุ่มสาวดีใจมากที่ได้เห็นดอกเบี้ยต่ำสุดในประวัติศาสตร์พวกเขาจะได้ขอยืมเงินมาซื้อบ้านที่เขาใฝ่ฝันแต่ธนาคารกลางก็ต้องพิมพ์เงินจากลมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อมากดให้ดอกเบี้ยต่ำทีนี้ก็มาทำให้ราคาอาหารสิ่งของและราคาบ้านสูงขึ้นค่าใช้จ่ายของคนจึงสูงมากกว่าและเร็วกว่าเงินเดือนที่พวกเขาได้รับแล้วคนเหล่านี้ก็ไม่มีเงินพอที่จะจ่ายหนี้บ้านอีกในที่สุดก็ต้องล้มละลายบ้านถูกยึดคุณรอนพอลพูดอีกว่าราคาสินค้าขึ้นสูงเรื่อยๆจำนวนคนตกงานก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและเราก็ยังไม่มีมาตรการแก้ไขเศรษฐกิจฟองสบู่ที่ธนาคารกลางสร้างขึ้นถึงเวลาแล้วที่ต้องสิ้นสุดระบบธนาคารกลางภาพนี้พูดอีกว่านี่ต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนที่ว่าทำไมศตวรรษแห่งการทำสงครามจึงเป็นศตวรรษเดียวกับระบบธนาคารกลางผู้เชี่ยวชาญในเรื่องกลุ่มคนสามานได้วิเคราะห์ว่าสงครามทุกครั้งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ล้วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนสามานและการธนาคารของเขาทั้งสิ้นเพราะสงครามกลายเป็นสินค้าอย่างหนึ่งที่สามารถทำเงินมากมายมหาศาลให้กับคนในกลุ่ม 1% และลูกน้องในระดับบนๆของพีระมิดอาชญากรที่แท้จริงของโลกนี่คือที่มาของระบบธนาคารกลางที่เรียก The Federal Reserve Bank ที่เป็นองค์กรเอกชนที่เป็นอิสระไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐแต่เพราะมีกฎหมายที่เปิดโอกาสให้องค์กรเอกชนนี้พิมพ์ใบธนบัตรออกมาได้อย่างถูกกฎหมายเมื่ออ่านคำพูดของประธานาธิบดีเหล่านี้และการถูกลอบสังหารแล้วย่อมเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นว่าองค์กรที่ผลิตเงินนี้มีอำนาจมากมายเพียงใดและมีความเลวร้ายชั่วช้าสามานอย่างไรเป็นองค์กรที่ไม่เคยปรากฏว่ามีการถูกตรวจสอบจากองค์กรใดๆของรัฐมาก่อนเพราะอำนาจที่ล้นฟ้าของเขานั่นเองเชื่อกันว่ารายได้ของธนาคารกลางนี้มีมากถึง150 ล้านล้านเหรียญต่อปีซึ่งเป็นความลับที่ไม่มีใครรู้เพราะไม่มีการตรวจสอบในหมู่คนที่รู้ความลับของระบบธนาคารกลางและธนาคารพาณิชย์จึงมีคำพูดว่า too big to jail and too big to fail หมายความว่านายธนาคารเหล่านี้ใหญ่เกินกว่าที่จะเอาพวกเขาขังคุกและใหญ่เกินกว่าจะล้มได้เพราะพวกเขาควบคุมนักการเมืองและสภาคองเกรสที่ออกกฎหมายด้วยจึงไม่มีใครเอาผิดกับเขาได้จึงต้องพยายามมองให้ออกว่าคนกลุ่ม 1% นี้คืออาชญากรที่แท้จริงของชาวโลกเขาไม่จำเป็นต้องเอาปืนมายิงคนเพียงดึงเชือกเงินของเขาให้หลวมหรือให้แน่นเท่านั้นจะบีบพวกเราก็ตาย
จะคลายพวกเราก็รอดโดยเฉพาะคนยากจนในประเทศยากจนทั้งหลายที่ไม่มีโอกาสสู้รบปรบมือกับใครทั้งสิ้นสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจหากใครยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรขอสรุปให้รู้แค่นี้ว่าวิถีชีวิตของพวกเราทุกคนที่อยู่บนฐานพีระมิดนี้ที่เป็นสุขเพราะไม่ต้องห่วงเรื่องเงินมีหนทางทำมาหากินสะดวกหน่อยหรือเป็นทุกข์เพราะห่วงว่าจะไปเอาเงินมาจากไหนเพื่อซื้ออาหารจ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าเล่าเรียนของลูกจิปาถะซึ่งใครก็ต้องมานั่งห่วงเรื่องเงินเพื่อใช้จ่ายในเรื่องหลักๆพื้นของชีวิตเหล่านี้แล้วก็ย่อมนอนไม่หลับแน่นอนต้องทุกอย่างมหันต์โดยเฉพาะผู้นำครอบครัวจึงขอให้เข้าใจอย่างรวบรัดง่ายๆว่าความทุกข์เหล่านี้เป็นผลโดยตรงจากการควบคุมการผลิตเงินจากลมของกลุ่มคนสามัญที่ยังอยู่บนยอดพีระมิดความทุกข์เหล่านี้ไม่ใช่เกิดเพราะ 1. เราเรียนหนังสือมาน้อยคิดไม่เก่งหางานดีๆทำไม่ได้จึงแข่งขันสู้คนอื่นไม่ได้ไม่ใช่เช่นนั้นเลยจะวิเคราะห์เรื่องนี้ต่อไป 2. ไม่ใช่เพราะเราไม่ขยันทำงานขี้เกียจเอาแต่นอนคนเช่นนี้ก็มีบ้างแต่น้อยมากจนนำมาพูดเป็นสถิติไม่ได้คนทั่วไปจะไม่ปล่อยให้ตัวเองอดตายโดยไม่พยายามหาอะไรกินล้วนรู้ว่าต้องหารายได้เพื่อปากท้องทั้งสิ้นรวมทั้งคนแอฟริกันทั้งทวีปที่สื่อมักป้อนข้อมูลที่บิดเบือนให้แก่ชาวโลกซึ่งดิฉันจะเขียนเรื่องนี้ภายหลัง 3. ไม่ใช่เพราะเราไม่ได้ทำบุญมากพอในชาติก่อนแม้อาจจะจริงแต่ขอร้องให้เก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนจึงต้องเข้าใจว่าความทุกข์ที่มหันต์ของคนหมู่มากในโลกนี้เป็นฝีมือโดยตรงของคนกลุ่มน้อย 1% ของโลกที่มีอำนาจควบคุมการผลิตเงินโดยผ่านระบบธนาคารกลางและธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายที่สร้างเงินจากลมดิฉันอยากบอกว่าการทำความเข้าใจเรื่องนี้เป็นความรับผิดชอบโดยตรงของคนที่มีการศึกษาทั้งหลายซึ่งคิดหาเหตุผลเป็นในกลุ่ม 99% ของโลกเพราะระบบการเงินที่ชั่วช้าเลวทรามเช่นนี้เป็นเรื่องผิดทั้งศีลธรรมผิดธรรมชาติผิดกฎทางวิทยาศาสตร์และเป็นระบบที่อยู่รอดไม่ได้จะให้เดินหน้าต่อไปก็ไม่ได้มันต้องล้มอย่างระเนระนาดและถึงจุดหนึ่งแม้คุณจะจบด็อกเตอร์ฉลาดมากล้นมี IQ สูงมากอย่างไรก็จะไม่มีงานดีๆที่ให้เงินเยอะๆรอให้คุณทำเหตุการณ์นี้จะต้องเกิดขึ้นแน่นอนและเร็วกว่าที่คิดก็เป็นได้ไม่จำเป็นต้องมีภาพเหล่านี้บนโลกภาพเหล่านี้อาจจะช่วยคนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการผลิตเงินจากลมเพื่อจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้นว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนเดินถนนโดยเฉพาะคนจนๆได้อย่างไรหากเศรษฐกิจฟองสบู่ที่กำลังเป็นอยู่นี้ล้มลงเหมือนที่เคยเกิดขึ้นแล้วสภาวะตกงานความยากจนคือผลโดยตรงจากการล่มสลายของระบบเศรษฐกิจที่ผิดศีลธรรมและผิดธรรมชาติที่กระทบมนุษย์ทุกคนในกลุ่ม 99% ของโลกไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันและอนาคตวงเล็บตราบใดที่คนสามัญยังคงมีอำนาจคุมการผลิตเงินล้วนสะท้อนถึงความทุกข์ของมนุษย์แต่ละคนเหมือนกันหมดเพียงเข้าใจง่ายๆว่าความทุกข์เหล่านี้ไม่มีความจำเป็นต้องเกิดขึ้นในโลกนี้เลยเพราะทรัพยากรธรรมชาติทุกอย่างที่นำมาทำปัจจัยสี่ล้วนเป็นสมบัติของมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้อย่างเท่าเทียมกันไม่มีใครเหนือกว่าใครหรือสำคัญกว่าใครที่จะมีสิทธิ์มาจับจองเป็นเจ้าของทรัพยากรของโลกใครที่ทำเช่นนี้ได้ย่อมไม่ใช่มาจากการยินยอมของคนหมู่มากอย่างแน่นอนแต่ต้องเกิดจากการบังคับขู่เข็นหรือไม่ก็หลอกลวงซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่ได้เกิดขึ้นแล้วบนโลกนี้หากพวกเรากลุ่ม 99%
ไม่เปิดโอกาสให้กลุ่มคนสามานผลิตเงินจากลมแล้ว ภาพที่สะเทือนใจเหล่านี้ย่อมหายไปจากสังคมโลกด้วย เข้าใจหรือยังว่าทำไมประธานาธิบดีโทมัสเจฟเฟอร์สันจึงพูดว่าหากเรายอมให้ธนาคารเอกชนมาควบคุมการออกเงินตราของประเทศเราแล้วนายธนาคารพวกนี้จะขัดขวางกีดกันประชาชนของเราไม่ให้มีทรัพย์สมบัติของเราเองจนกระทั่งลูกหลานของเราไม่มีที่อยู่อาศัยในพื้นแผ่นดินที่บรรพบุรุษของเขาได้สร้างขึ้นมาทำไมประธานาธิบดีแอนดรูว์แจ็กสันจึงพูดว่าหากคนหมู่มากเข้าใจกลไกการผลิตเงินจากลมของคนสามานแล้วจะต้องเกิดการปฏิวัติก่อนพรุ่งนี้เช้าแน่นอนและที่เจ็บปวดที่สุดคือทำไมประธานาธิบดีวูดโรว์วินสันจึงบอกว่าเขาได้กลายเป็นคนที่ทุกข์ที่สุดในโลกเพราะได้ทำลายประเทศของตนเองโดยไม่รู้ตัวที่ให้กลุ่มคนสามานบิดแค้นตนเองจนยอมเปิดไฟเขียวให้กับกฎหมายการจัดตั้งระบบธนาคารกลาง The Federal Reserve Act ทั้งที่บรรพบุรุษได้ต่อสู้กับงูพิษพวกนี้มาโดยตลอดหากจิตวิญญาณของโทมัสเจฟเฟอร์สันแอนดรูว์แจ็กสันอับราฮัมลินคอล์นและคนอื่นๆที่ได้อยู่ในเส้นทางการต่อสู้กับพวกนายธนาคารรับรู้เรื่องการตัดสินใจของวูดโรว์วินสันที่เปิดไฟเขียวให้แก่พวกงูพิษเหล่านี้แล้วบรรพบุรุษเหล่านี้จะเสียใจมากแค่ไหนเพราะกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้เพียงทำลายชาวอเมริกันเท่านั้นแต่กำลังฆ่าคนทั้งโลกโดยเฉพาะคนจนที่มักตายก่อนเพื่อนกลุ่มคนสามานวงเล็บโดยทำงานผ่านรัฐบาลสหรัฐซึ่งเป็นเพียงหุ่นกระบอกได้บิดแขนเกือบทุกประเทศในโลกนี้ให้เอาระบบธนาคารกลางไปใช้ในบ้านเมืองตนใครไม่ยอมใช้ระบบนี้ก็เอาสงครามไปจ่อหน้าบ้านเขาจนบัดนี้เหลือเพียง3ประเทศเท่านั้นที่ยังไม่มีระบบธนาคารกลางคือเกาหลีเหนือคิวบาและอิหร่านธนาคารกลางในทุกประเทศก็ต้องขึ้นกับธนาคารกลางที่เป็นนายเหนือหัวที่กรุงบาเซลสวิตเซอร์แลนด์และนายเหนือหัวนี้ก็ต้องรายงานต่อเจ้าพ่อใหญ่ที่วอชิงตันดีซีนั่นคือ The Federal Reserve ที่ประธานาธิบดีวูดโรว์วินสันถูกบิดแขนให้เปิดไฟเขียวผ่านกฎหมายฉบับนี้โดยไม่มีการอภิปรายในคืนวันที่23 ธันวาคม 1913 เพราะสมาชิกรัฐสภาล้วนยุ่งกับการฉลองเทศกาลคริสต์มาสนี่แหละคือสาเหตุที่วูดโรว์วินสันต้องกลายเป็นคนที่ทุกข์ที่สุดในขณะนั้นหากเขามีชีวิตในขณะนี้เขาจะทุกข์กว่าเดิมอีก10,000 ล้านเท่าตัวจนอยากฆ่าตัวตายก็ได้เพราะการตัดสินใจของเขาเพียงคนเดียวได้ทำให้ชาวโลกต้องทุกข์อย่างมหันต์ไม่สามารถหาคำสรรพนามใดๆมาบรรยายความทุกข์ที่หนักหนาสากันของชาวโลกได้ในขณะนี้ในสายตาของดิฉันแล้วนี่คือเรื่องใหญ่มากที่ต้องให้ความสนใจการรับฟังเรื่องนี้อย่างเปิดใจกว้างและพยายามทำความเข้าใจคือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติของมวลชน 99% แล้วเป็นความรับผิดชอบของคนที่พอคิดเป็นอย่าเอาหัวมุดทรายอีกต่อไปกล้าคิดออกนอกกรอบบ้างความคิดหัวหอกอยู่นี่แล้ว